สวัสดีครับตัวนี้เป็นตู้เชื่อมโมแทรกความถี่ของพี่พรนะครับรุ่นนี้จะมี3โหมดการทำงานนะครับจะมีโหมดตู้เชื่อมโมปกตินะครับแล้วก็มีโหมดแทรกความถี่ด้วยโมดูล ZK ตัวนี้นะครับแล้วก็โหมดที่3จะใช้โมดูล ZK ตัวนี้ควบคุมพันบวกและพันลบนะครับก็คือควบคุมการกระตุกการใช้กระแสสูงควบคุมเวลาได้นะครับก่อนเปิดเครื่องนะครับคีบแบตหนึ่งข้างนะครับลดวอลลุ่มปิดสวิตช์ทั้งหมดนะครับเปิดเครื่องสวิตช์ด้านหลังนะครับด้านหลังจะมีด้านหลังจะมีฟิล220โวลต์5แอมป์เป็นฟิลระบบป้องกันไฟบ้านนะครับภายในตู้จะมี R ฟิลชุดคอนโทรลหน้าตู้ทั้งหมดถ้าชุดคอนโทรลเกิดช็อตนะครับ R ฟิลจะช่วยเซฟบอร์ดตู้เชื่อมนะครับลดวอลลุ่มปิดสวิตช์ทุกตัวก่อนเปิดเครื่องสวิตช์ด้านหลังนะครับเดี๋ยวดูแรงดันตัวนี้เป็นปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับดูแรงดันสูงสุดของตู้นะครับอยู่ที่ประมาณ60โวลต์นะครับลดลงนะครับคีบแบตครับตัวนี้จะออโต้ดีเทคกับโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่มีแรงดัน 13.2 โวลต์นะครับตอนนี้เป็นเร่งโวลต์เร่งแอมป์นะครับการชาร์จแบตชาร์จที่ 5% 10% ของความจุแบตเตอรี่นะครับเช่นแบตเตอรี่100แอมป์ 5% ก็5แอมป์ 10% ก็10แอมป์นะครับส่วนการฟื้นฟูด้วยกระแส 5% 10% 15% ของความจุแบตเตอรี่นะครับแบตตัวนี้85แอมป์นะครับก็โดยประมาณนะครับประมาณ8แอมป์นะครับ 10% นะครับประมาณนี้สวิตช์ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดขยี้นะครับเข็มจะสั่นนะครับสวิตช์ตัวนี้จะเป็นตัวกระตุกนะครับถ้าตั้งไว้ที่12นาฬิกาค่าเวลาจะเท่ากันขึ้นลงจะเท่ากันนะครับถ้ามาที่9นาฬิกาจะขึ้นนานลงแป๊บหนึ่งนะขึ้นนานนะครับถ้าบิดมาที่3นาฬิกาจะขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วลงนานนะครับนี้ตั้งไว้12นาฬิกานะครับเข็มจะตกมาที่0ถ้าเราไม่ให้ตกมาที่0เรามีเลี้ยงกระแสวอลลุ่มตัวนี้นะครับมันก็จะไม่ตกไปที่0นะครับโอเคนะครับทีนี้มาดูโหมดที่2นะครับใช้โมดูลตัวนี้ก่อนเปิดความถี่แทรกนะครับลดวอลลุ่มลงทุกครั้งนะครับเปิดสวิตช์นะครับตัวนี้ตั้งไว้ที่1เฮิร์ตซ์ดิวตี้ 50% นะครับดิวตี้ต้องตั้งไว้ที่ 50% นะครับเร่งโวลต์แอมป์นะครับความถี่1เฮิร์ตซ์ก็คือกระตุก1ครั้งต่อวินาทีนะครับลดวอลลุ่มโวลต์แอมป์ก่อนเปิดก่อนเปลี่ยนค่าความถี่นะครับต้องลดวอลลุ่มโวลต์แอมป์ลงนะครับนี่ความถี่7เฮิร์ตซ์นะครับเข็มมันก็จะสั่นๆนะครับที่แบตก็จะมีเสียงนะครับแต๊กๆๆๆๆนะครับลดโวลต์แอมป์นะครับความถี่150เฮิร์ตซ์นะครับเร่งโวลต์แอมป์ครับที่ความถี่นี้จะเสียงจะสั่นแรงมากนะครับลดวอลลุ่มโวลต์แอมป์นะครับตัวนี้เป็นเร่งเปลี่ยนความถี่นะครับ1.00ตัวนี้คือหน่วยเป็น1กิโลเฮิรตซ์นะครับที่แบตก็จะมีเสียงจี๊ดนะครับ
ตัวนี้สามารถเปิดกระตุกเปิดขยี้เข้าไปได้นะครับ เปิดเลี้ยงกระแสได้นะครับครับลดวอลลุ่มลดแอมป์นะครับตัวนี้ตั้งได้ตั้งแต่1เฮิร์ตถึง 8.5 กิโลเฮิร์ตนะครับเดี๋ยวมาดูการทำงานโหมดที่3นะครับลดวอลลุ่มลดแอมป์นะครับกดเซตค้างนะครับครับหน้าจอจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ด้านบนจะเป็นพันบวกด้านล่างจะเป็นพันลบนะครับด้านบนจะปรับด้วยตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นหน่วย 1.000 ตัวนี้หน่วยจะเป็น1วินาทีนะครับถ้าเราลดลงมาตัวนี้จะเป็นอ่านว่า998มิลลิเซกนะครับมิลลิวินาทีนะครับนี้ผมตั้งค่าเวลาไว้ที่เท่ากันที่1วิเท่ากันพันบวกและพันลบนะครับตัวนี้ผมปิดหมดนะครับมันจะกระโดดขึ้นมานะครับ1วิในเวลาค่าเวลาที่เท่ากันนะครับลดวอลลุ่มล้วนแอมป์นะครับผมจะให้พันลบปรับที่ตัวนี้นะครับพันลบนานกว่านะครับนี่2วินาที3วินาที4วินาที5วินาทีพันลบ5วินาทีพันบวก1วินาทีนะครับพอ5วิก็จะกระโดดขึ้นมาที่1วิพันบวก1วินะครับแล้วก็ลงคุณก็สามารถเลือกปรับตั้งได้นะครับลดวอลลุ่มล้วนแอมป์นะครับพันบวกให้นานหน่อย2วินาทีนะครับพันลบ5วิพันบวก2วินะครับเร่งล้วนแอมป์นะครับก็จะโดดขึ้นมา2วิแล้วก็ลงกลับไป5วินะครับตัวนี้เราสามารถเปิดกระตุกเข้าไปช่วยได้นะครับแล้วก็เปิดเลี้ยงกระแสขึ้นมาช่วยนะครับก็จะเป็น3สเต็ปนะครับกระตุกแล้วขึ้นมาโดดขึ้นมาที่กระแสสูง2วินาทีนะครับตัวนี้เราสามารถเลือกปรับตั้งได้นะครับก็จะตกอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เปิดตัวขยี้เข้าไปช่วยได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ